ยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลายหน้า 1384 เรื่องเมื่อตีความคำบัญญัติผิดแม้ทารกนอนเบาะก็มีศีลโดยอัตโนมัติอุคาหมานะปริภาชกได้กล่าวกับช่างไม้ชื่อปัญจกังคะว่าถปติเราบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการว่าเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะผู้บรรลุถึงการบรรลุอันอุดมอันใครๆลบให้แพ้ไม่ได้สี่อย่างไรเล่าสี่อย่างคือบุคคลในกรณีนี้ย่อมไม่กระทำกรรมอันเป็นบาปด้วยกายหนึ่งย่อมไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปหนึ่งย่อมไม่ดำริความดำริอันเป็นบาปหนึ่งย่อมไม่เลี้ยงชีวิตด้วยชีวิตอันเป็นบาปหนึ่งช่างไม้ไม่ยินดีไม่คัดค้านถ้อยคำนั้นเข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลข้อความนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกประการทรงตรัสว่าถปติถ้าเป็นอย่างที่ปริภาชกนั้นกล่าวแล้วเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะก็จะกลายเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะผู้บรรลุถึงการบรรลุอันอุดมอันใครๆลบให้แพ้ไม่ได้ไปเสียถปติสำหรับเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะนั้นแม้แต่ความรู้จักว่ากายดังนี้ก็ยังมิได้มีแล้วจะกระทำกรรมอันเป็นบาปด้วยกายได้แต่ที่ไหนอย่างมากก็เพียงกิ้งไปกิ้งมาอยู่บนเบาะถปติสำหรับเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะนั้นแม้แต่ความรู้จักว่าวาจาดังนี้ก็ยังมิได้มีแล้วจะกล่าววาจาอันเป็นบาปได้แต่ที่ไหนอย่างมากก็เพียงส่งเสียงร้องไห้ถปติสำหรับเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะนั้นแม้แต่ความรู้จักว่าดำริดังนี้ก็ยังมิได้มีแล้วจะกล่าวดำริความดำริอันเป็นบาปได้แต่ที่ไหนอย่างมากก็เพียงแสดงอาการอึดอัดตามภาษาเด็กถปติสำหรับเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะนั้นแม้แต่ความรู้จักว่าอาชีพดังนี้ก็ยังมิได้มีแล้วจักเลี้ยงชีวิตด้วยอาชีพอันเป็นบาปได้แต่ที่ไหนอย่างมากทำได้ก็แต่เพียงกินนมแม่ถปติเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะจักเป็นผู้มีกุศลสมบูรณ์มีกุศลอย่างยิ่งเป็นสมณะผู้บรรลุถึงการบรรลุอันอุดมอันใครๆลบให้แพ้ไม่ได้ดังคำกล่าวของอุคาหมานะปริภาชกนั้นได้อย่างไรถปติเราบัญญัติบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่อย่างตามที่อุคาหมานะปริภาชกกล่าวนั้นว่ายังไม่ใช่ผู้มีกุศลสมบูรณ์ยังไม่ใช่ผู้มีกุศลอย่างยิ่งยังไม่ใช่สมณะผู้บรรลุถึงการบรรลุอันอุดมอันใครๆลบให้แพ้ไม่ได้อย่างมากบุคคลนั้นเพียงแต่จะดีกว่าเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะบ้างเท่านั้นเอวังปริภาชกคนนี้เขาว่าถ้าเราไม่ทำบาปทางกายทางวาจาทางความคิดแล้วก็มีการเลี้ยงชีวิตที่
ถูกต้องคนนั้นจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เข้าถึงเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ได้เป็นผู้พ้นทุกข์แล้วพระเจ้าก็เลยเปรียบเหมือนกับเด็กอ่อนนอนหงายอยู่บนเบาะทารกก็มีลักษณะอย่างเดียวกันแต่ก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่บรรลุธรรมบรรลุธรรมก็ต้องมีการศึกษาไปตามลำดับปฏิบัติไปตามลำดับท่านบอกเราไม่กล่าวว่าอรหัตผลนั้นจะพึงถึงได้ด้วยเพียงความพอใจแต่ต้องมีการศึกษาไปตามลำดับปฏิบัติไปตามลำดับถึงจะได้ผลของการบรรลุธรรมขึ้นมาหรือท่านกล่าวไว้ในอีกที่หนึ่งว่าการรู้ตามซึ่งสัจธรรมเนี่ยมี12ขั้นตอนก็คือมีศรัทธามีการเข้าไปหาการเข้าไปนั่งใกล้มีการเงี่ยโสดลงฟังซึ่งธรรมมีการทรงจำธรรมนั้นไว้มีการไข้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ตัวธรรมทั้งหลายเนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจย่อมเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะแล้วย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและย่อมตั้งตนไว้ในธรรมส่วนการจะบรรลุธรรมะได้ก็คือบนตาม12ขั้นตอนนี้ให้มากเจริญให้มากทำให้มากก็เป็นไปเพื่อการบรรลุธรรม12ขั้นตอนนี้เป็นไปเพื่อการรู้ตามซึ่งสัจธรรมความจริงจากคนคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้อะไรเลยจะรู้ได้ต้องมีอาการมีการประพฤติปฏิบัติอย่างไรปริพพาชกคนนี้ก็เลยมีความเข้าใจผิดคิดว่าการกระทำเพียงเท่านี้จะเป็นเหตุให้บุคคลนั้นเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ขึ้นมาได้พ้นจากความทุกข์ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นหนทางที่ถูกต้องก็คือตัวมรรคมีองค์8เราต้องมีการฝึกหัดฝึกฝนประพฤติปฏิบัติคนเขาเปรียบเทียบไว้ว่าถึงแม้เราจะอ่านตำราว่ายน้ำให้ชำนาญขนาดไหนแต่เราก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราจึงเน้นไปที่การประพฤติปฏิบัติโดยสอนภิกษุว่าหลังฉันแล้วเนี่ยให้พยายามเดินจงกรมนั่งสมาธิไปจนกระทั่งสิ้นยามแรกแห่งราตรียามที่2ให้นอนยามที่3ให้ตื่นมาเดินจงกรมนั่งสมาธิจนกระทั่งเช้าออกบิณฑบาตนี่สำหรับผู้ที่ยังต้องศึกษายังต้องการประพฤติปฏิบัติเพื่อการบรรลุธรรมส่วนผู้ที่เข้าถึงธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วการประพฤติปฏิบัติก็เป็นไปเพียงเพื่อความอยู่เป็นสุขในวิหารธรรมความอยู่เป็นสุขในปัจจุบันของท่านการประพฤติปฏิบัติจึงมีประโยชน์ทั้งผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรมและผู้ที่บรรลุธรรมแล้วก็ฝากในเรื่องของการประพฤติปฏิบัตินอกจากเราได้ศึกษาแล้วโดยอาศัยเวลาเสี้ยวหนึ่งของวันก็ให้เรามีการประพฤติปฏิบัติอาศัยความเพียรความพยายามของเราฝึกละความเพลินฝึกตามดูจิตของเราให้เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยการทำเท่านี้ก็จะเป็นเหตุให้เราพ้นทุกข์ได้